อดนิยมนะครับ install OS ไม่ได้นะครับลง OS ไม่ได้คราวนี้เรามาดูว่าสาเหตุที่ลง OS ไม่ได้เกิดจากอะไรได้บ้างนะครับข้อ1แรมไม่สมบูรณ์2ไบออดหลังคาดิสไม่ใช่เหมือนที่คุณสื่ออ่านไม่ออกผมจะพยายามเขียนให้ตัวใหญ่ขึ้นไม่เป็นไรไม่ได้ซูมได้ซูมได้ครับแรมไม่สมบูรณ์นะครับไบออดฮาร์ดดิสก์แล้วก็ CPU อาการที่มาจากแรมไม่สมบูรณ์กับ CPU ไม่สมบูรณ์จะคล้ายๆกันนะครับตัว external ตัว external แค่ในตัว CPU กับตัว RAM เวลาเสียจะมีอาการใกล้เคียงกันถ้าเป็นพวก Windows XP ก็จะขึ้น Blue Screen ส่วนถ้าเป็นพวก Windows 98 นะจะเกิดอาการแฮงก์หรือลงไปแล้วฟ้อง Error แปลกๆอันนี้จะมาจาก RAM กับตัว CPU ส่วนฮาร์ดดิสก์ที่ลงไปแล้วใช้งานไม่ได้นะครับก็มี Bad Sector พวก Bad Sector MBR เสียหาย DDR เสียหาย Bad Sector Bad Sector จะมีอยู่2ประเภทคือเวลาเรา format นะไม่ฟิกเวลา format ได้แต่เวลาอ่านคืออ่านไม่ได้นะอันนี้ Bad Sector จากการอ่านแต่ที่ Bad Sector ที่เสียเลยนะครับอันนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเราสั่ง format จะมี2แบบquick กับแบบ full นะครับถ้าแบบ quick การ format แบบ quick ตรงนี้จะไม่ mark back ให้นะฮาร์ดดิสก์ทั้งลูกมี back sector มันก็จะ format เลยเพราะว่าการ format แบบ quick มันจะล็อกเฉพาะส่วนที่เป็นตัวเลขนะอักขระซิกมาที่อยู่บนเซกเตอร์เท่านั้นนะครับก็คือบนฮาร์ดดิสก์นะการแบ่งเซกเตอร์ของฮาร์ดดิสก์นะบน1เซกเตอร์จะมีไว้1ไบต์สำหรับมาร์กว่าตัวฮาร์ดดิสก์เซกเตอร์นี้นะครับเซกเตอร์นี้แท็กนี้เป็นเซกเตอร์ที่เท่าไหร่ของตัวฮาร์ดดิสก์และสามารถใช้งานได้หรือไม่ตัวนี้จะมาร์กว่าตัวนี้เป็นเซกเตอร์ว่างเซกเตอร์ที่ว่างอยู่คือมันจะมาร์กเฉพาะช่วงนี้การ format quick จะล็อกเฉพาะตัวอักขระซิกมาเท่านั้นเปลี่ยนแปลงค่าอักขระซิกมาว่าเซกเตอร์ที่ว่างใช้งานได้นะแต่ถ้า format แบบ full นะครับตัว format full จะเช็คพื้นผิวของฮาร์ดดิสก์ให้เราด้วยว่าสามารถเขียนได้อ่านได้ไหมถ้าหากว่ามีเสียอยู่ถ้าเป็น format ด้วย dot ตัวเครื่องจะบอกว่า trying to recover allocation unit นะครับแล้วก็ตามด้วยตัวเลขของเซกเตอร์ที่เสียหายนะอันนี้จะเป็นการ feedback นะตัว dot จะ feedback แล้วเซกเตอร์นี้ไม่ให้ใช้ส่วนถ้าเราไปใช้ format แบบ quick เมื่อไหร่ตัวที่ mark back ไว้ของเดิมก็จะถูกลบหายไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพอเราเข้าไปสู่ OS แล้วเราต้องใช้ฟังก์ชันการสแกนดิสก์ของ OS ใช้ฟังก์ชันสแกนดิสก์เพื่อ mark back ใหม่มิฉะนั้นเวลาเราใช้งานส่วนที่ back sector เวลาเขียนตัว Windows จะเขียนแล้วก็ล็อกอยู่ตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วจะเขียนลงให้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขียนเราไปส่วนที่เป็น back แล้วอ่านกลับมาไม่ได้ตัว Windows จะเกิดการแฮงก์หรือไม่ก็ขึ้น Blue Screen ขึ้นมาช่วงที่เวลาเรา OS ก็เหมือนกันตัว Windows Setup จะจำลองเนื้อที่จะสำรองเนื้อที่ของ Hard Disk นะครับสำหรับเก็บไฟล์สำหรับ Install นะครับส่วนหนึ่งเก็บ
ไฟล์สำหรับ install ส่วนที่เก็บไฟล์ install ถ้าเกิดว่าเก็บไว้แล้วไปอ่านกลับมาเพื่อที่จะเอามาใช้ในการเซตอัพเพื่อติดตั้งตัว Windows OS แล้วอ่านกลับขึ้นมาไม่ได้นะครับตัว OS ซึ่งกำลังเซตอัพอยู่ก็จะฟ้อง error ขึ้นมาอาจจะเป็น blue screen หรือ error อย่างอื่นอันนี้เกิดจาก bad sector คราวนี้เรามาดูส่วนของ MBR นะครับส่วนของ MBR ถูกเก็บไว้ที่ไหนนะครับ MBR ถูกเก็บไว้ที่เซกเตอร์1นะครับเซกเตอร์1ว่า0ไซลินเดอร์ที่1เซกเตอร์1ว่า0ไซลินเดอร์0นะครับเพราะไซลินเดอร์จะนับ0มีตัวเดียวที่นับ1ก่อนก็คือตัวเซกเตอร์นะครับตัวเซกเตอร์จะเริ่มนับที่1แต่ตัวว่าจะนับที่0นะครับตัวไซลินเดอร์จะนับที่0มัตเตอร์บูทเรคคอร์ดนะครับหรือ MBR จะถูกเก็บไว้ที่เซกเตอร์1หัวอ่าน0ไซลินเดอร์0เพราะฉะนั้นถ้าเกิดส่วนนี้เสียนะถ้าเราสั่งฟอร์แมตด้วยดอทบางครั้งมันจะบอกว่า this error นะครับหรือบอกว่า invalid master boot record บางทีก็บอกว่าหัวอ่าน0นะครับบอกว่า h 0เซกเตอร์1นะครับ invalid ซึ่งหมายถึงส่วนนี้เสียหายก็คือตัวส่วนที่เก็บไฟล์ master boot record ตรงนี้เองตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ512ไบต์เป็นที่เก็บไฟล์ allocation unit ด้วยนะครับ master boot record กับ fat ก็คือไฟล์ allocation unit ไฟล์ allocation table ตรงนี้จะถูกเก็บไว้ที่ตัวหัวหาร0นะครับ sector 1เพราะฉะนั้นถ้าส่วนนี้เสียหายเราก็ไม่สามารถลง OS ได้ส่วนที่2ถัดมา dot boot record ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดนะครับที่เดียวกันแต่ตัวนี้จะมีส่วนที่เป็น active flag สำหรับสั่งบูตเครื่องเวลาเราใช้คำสั่ง fdist แบ่ง partition ถ้าเราแบ่ง2 partition เมื่อไหร่นะครับบนคำสั่ง dot บนคำสั่ง dot ตัวคำสั่ง fdist จะถามว่านะครับอันที่1บอกว่า create primary นะ create partition นะครับตัวที่2จะบอกว่า set active partition ถ้าเราแบ่ง partition ออกเป็น2นะแบ่ง2 partition 1 partition 2นะของ hard disk partition ที่1ต้องทำให้ active ก่อนถ้าเราไม่ make active partition ปุ๊บเราลง OS ลงไปแล้วลงได้แต่เครื่องจะบูตขึ้นมาไม่ได้เหมือนกับอาการของการลง Windows ไม่สำเร็จลง Windows ไม่ผ่านแต่เหตุก็คือเราไม่ได้ make active partition เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้คำสั่ง fdist เข้าไปดูข้างในนะครับมันจะบอกว่าได้ C ได้ D นะครับ partition ที่1 partition ที่2 C กับ D มันจะมีตัว A อยู่ตัว A ตัวนี้คือย่อมาจากคือเป็นสัญลักษณ์ของการ mark active partition ถ้าหากว่าทั้งสองช่องทั้ง2 partition ไม่มีตัว A อยู่ไม่มีตัว A อยู่เราจะแก้ไขยังไงนะเราลอง Windows ไปแล้วข้อมูลข้างในมีอยู่เราจะ edit ใหม่ทั้งหมดไม่ได้เราจะ edit เพื่อล้างไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้นะครับก็คือใช้ฟังก์ชันของ edit นะพอเข้าไปปุ๊บใช้ฟังก์ชันที่2นะสั่ง set active partition ใน dot ใช่ครับใน dot หรือตัวแผ่น start up 98นะ set active partition ตอนนี้ตัว partition ก็จะมาร์กตัว A ขึ้นมาในตัวของ disk ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องไปลง Windows ใหม่ถ้ากรณีที่เกิดเหตุการณ์ที่เราลืม set active เพราะการแบ่ง partition 2 partition ตัวแผ่น startup จะไม่ mark active ให้เราไม่ mark active ให้เราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเซตกันใหม่แต่ถ้าเราไม่แบ่งนะครับถ้าเราไม่แบ่งเราใช้ hard disk ลูกเดียวเต็มมันก็จะถามเราทันทีตอนที่ fdist บอกว่าจะใช้ hard disk ทั้งลูกพร้อมกับการทำให้ active หรือไม่แล้วเราก็จะตอบ y กด enter ปุ๊บตัว partition ก็จะ active เองนะสามารถที่จะเก็บแฟลชบูตขึ้นมาได้เลยแต่ถ้าเราบอกว่า no นะครับ
มันก็จะให้เราป้อนค่าที่เพื่อที่จะแบ่ง partition ถ้าเกิดว่าส่วนที่เป็น dot boot record เสียหายนะครับเราไม่สามารถ set active partition ได้ถึง set ได้แต่ก็จะไม่ boot ให้นะส่วนที่เป็น data นะส่วนที่เป็น data ใช้งานได้นะแต่ส่วนที่เป็น fake boot นะไม่สามารถใช้งานได้ข้อมูลเขียนลงไปได้แต่ boot ไม่ขึ้นนะอาการแบบนี้ส่วนมากที่จะเจอก็จะเป็นพวก hard disk ที่ใช้งานมานานแล้วนะหรือว่ามีเหตุการณ์สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวไวรัสนะตัวไวรัสส่วนใหญ่จะมีไวรัสบางตัวนะที่ชอบทำให้ MBR เสียหายนะเข้าไปอยู่ใน MBR Master Boot Record เวลาสแกนไวรัสทุกตัวมันจะถามว่าสแกน Boot Record ด้วยหรือไม่นั่นคือส่วนนี้ที่จะสแกนแต่ถ้าหากว่าเราเปิดไบออดนะครับว่าให้ตัวไบออดว่าใช้ไวรัส protection ทำจริงที่เราใช้คำสั่ง fdip นะตัวไวรัส protection ในไบออดนะจะเตือนเราทันทีว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัว Master Boot Record ยอมให้ทำหรือไม่ส่วนนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญสำหรับตัว hard disk จะบูตได้หรือไม่ได้อยู่ที่ส่วนนี้เพราะถ้าเกิดไวรัสฝังตัวอยู่ใน Master Boot Record เราจะทำยังไงบอกได้เลยว่าต่อให้ format ลง Windows หลายครั้งก็ไม่หายนะเหตุที่ไม่หายเพราะว่าส่วนของ Master Boot Record จะไม่ถูก format นะส่วนของ Master Boot Record จะไม่ถูก format แต่เวลาจะแก้ไขให้เราใช้คำสั่ง fdip วิธีแก้ไขใช้คำสั่ง fdip นะครับ/mbr คำสั่งตัวนี้นะจะไปเคลียร์นะครับจะไปเคลียร์ข้อมูลหรือ Data หรือเป็นไฟล์อะไรก็ตามที่อยู่ใน MBR ครับทิ้งทั้งหมดนะอันนี้เป็นคำสั่งสำหรับเคลียร์ตัว fake boot ใน MBR ด้วยนะครับคือลบทิ้งแล้วก็เขียนลงไปใหม่ซึ่งจะลบไวรัสซึ่งถูกเก็บไว้ที่ Master Boot Record ทิ้งซึ่งบางครั้งเราบอกว่าเราเข้า format ลงใหม่แล้วแต่ทำไมไวรัสยังไม่หายไปนะไวรัสซ่อนอยู่ที่นี่คือตัวไวรัสสามารถ copy ตัวเองเก็บไว้ใน MBR ซึ่งมีพื้นที่ว่างได้เมื่อเกาะอยู่ที่ MBR เรา format ลง Windows ใหม่นะส่วนของ MBR กับส่วนที่เป็น Data คนละส่วนกันส่วนของ MBR ไม่ถูก format ไม่ถูกลบทิ้งไวรัสก็จะออกจาก MBR ไปหาส่วนที่เป็น Data ได้เพราะฉะนั้นคำสั่ง fdip/mbr ก็คือคำสั่งที่จะมาจัดการกับไวรัสที่อยู่ในส่วนนี้แล้วสั่ง format มันจะหาย format นะครับถ้าสั่ง format ไวรัสซึ่งอยู่ในส่วนนี้อยู่ใน MBR ไม่ได้สูญหายไวรัสยังอยู่ที่เดิมเพราะการ format ไม่ได้ format MBR จะทำเฉพาะ fdip ถ้าหากว่าเป็น format นะส่วนที่เป็น MBR 1 sector นะครับ512 ไบต์นะครับอยู่ที่หัวอ่าน0 sector 1นะครับ cylinder 1ไม่ได้ถูกลบไปด้วยส่วนนี้จะไม่ถูก format ด้วยคำสั่ง format นะแต่จะถูก format หรือจัดการได้ด้วยคำสั่ง fdip/mbr คือส่วนนี้ในเมื่อมีไวรัสอยู่คำสั่ง format ไม่ได้มาลบส่วนนี้ส่วนนี้512 ไบต์สำหรับเก็บ Master Boot Record ไวรัสเข้ามาอยู่ใน Master Boot Record แล้วdelete partition หรอหมด delete partition ก็ไม่หมดครับต้องใช้ fdip ต้องใช้คำสั่ง fdip/mbr delete แล้วสร้างใหม่ก็มัน delete ก็ไม่หมดครับเพราะส่วนที่ไม่ได้ทำลายก็คืออยู่ใน MBR ก็คือ Master Boot Record ของตัว hard disk จุดอื่นๆไม่มีแล้วใช่ไหมครับจุดอื่นๆไม่มีแต่ว่า format ก็ไป format ไปหมดยกเว้นใน Master Boot Record ทำยังไงก็ไม่หมดต้องทำด้วยคำสั่งตัวนี้ fdip/mbr หรือถ้าจะสแกนบน OS ก็ต้องสั่งสแกน Master Boot Record ด้วย
นะครับ อันนี้ทำภายหลังจากฟอร์แมตหรือก่อนฟอร์แมตที่ NVR ติด NVR ที่หลังก็ได้ก่อนก็ได้ลง OS เสร็จแล้วก็ได้ครับ ลง OS เสร็จแล้วก็ได้ ก็ได้ครับเพราะมัตเตอร์บูทได้มัตเตอร์บูทได้ก่อนตัวนี้จะเก็บเฉพาะส่วนที่เป็น Active Flex จะแยกส่วนกันใช่ไหมค แย รับ กส่วนกันครับ ลง Windows แล้วก็ทำได้เหรอ ทำได้ครับ ไม่เสียหาย แต่ถ้าเรา Windows ไปแล้วส่วนมากเราจะใช้วิธีการสแกน Boot Record ซึ่งจะง่ายกว่า เพราะว่าถ้าเกิดฮาร์ดดิสก์ใหญ่เกิน40กิกเมื่อไหร่นะครับตัวคำสั่ง fdisk ของ DOS จะใช้ไม่ได้ทันทีคำสั่ง fdisk ของ DOS ใช้ไม่ได้สำหรับฮาร์ดดิสก์ที่ใหญ่เกินกว่า40กิกขึ้นไป เพราะอะไรครับ อันนี้มันเป็นข้อจำกัดของ OS ครับ อ๋อ คือข้อจำกัดของ OS มีอยู่ ก็ต้องใช้บูทนั่นเหรอครับ ก็ต้องไปใช้ตัวสแกนไวรัส สแกน ใช่ครับสแกน Boot Record สแกนบูทได้ก่อนเอา60กิก80กิก คราวนี้ดูว่า สแกนวูดเรคคอร์ด สแกน Boot Record ครับ ก็คืออย่างพวก McAfee ก็จะมีฟังก์ชันให้เราเป็นเช็คบ็อกซ์อยู่ภายในว่าสแกนส่วนไหน สแกน Data Area สแกน Boot Record สแกน Write C สแกน Write D เดี๋ยวผมเอาหมดเลยขีดหมดเลย ขีดหมดนะครับปลอดภัยที่สุด แต่ว่าเรามาดูอีกส่วนหนึ่งว่า ส่วนที่เป็น Master Boot Record นะครับ ส่วนนี้เราสามารถเขียนได้ด้วยคำสั่ง debug ของ DOS สามารถดึงออกมาได้ เขียนกลับลงไปใหม่ได้ แต่ไม่ควรทำจะทำก็ต่อเมื่อทดสอบว่ามันมีปัญหาจริงๆหรือไม่เท่านั้น ซึ่งคำสั่งส่วนนี้เป็นคำสั่งที่ต้องใช้ตัวโปรแกรม debug ของ DOS ซึ่งปัจจุบันไม่มีใครใช้แม้แต่ผมเองก็ยังไม่ใช้ มันก็มาเรื่องกันใช่ไหม แต่รู้ไว้ก็ดีครับบางครั้งผมบอกให้ก็ได้ว่าคำสั่ง debug ของ DOS คำสั่ง debug ของ DOS กับคำสั่ง recover ของ DOS สามารถทำลายข้อมูลในฮาร์ดดิสก์เราได้ทั้งหมดนะครับคำสั่ง debug สามารถทำลายข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ได้ทั้งหมด File allocation table ถูกทำลายได้ด้วยคำสั่ง debug คำสั่ง debug เหมือนกับคำสั่งที่ใช้งานบนตัว DOS ROM คำสั่ง debug แม้จะทำลายได้แม้กระทั่งตัวไบออดที่บอกว่าใส่พาสเวิร์ดเข้าไว้นะใส่พาสเวิร์ดแล้วเราแก้ไม่ได้นะเราสามารถใช้คำสั่ง debug ของ DOS เข้าไป access ได้เลยโดยตรง เท่ากับเป็นฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่เลยเหรอครับ ใช่ครับฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ซึ่งถูกข้อมูลถูกลบสูญหายเลยก็ได้ อืม คำสั่ง debug ของ DOS บางครั้งเนี่ยถ้าเราไปศึกษาสักนิดนึงแต่ว่ามันจะเป็นตัวคำสั่งซึ่งเป็นตัวเหมือนกับเป็นตัวเลขฐาน2กับฐาน16เป็นตัวเลขเพราะฉะนั้นคำสั่งตัวเลขที่เป็น address นั่นหมายถึงว่าเป็นการ access เข้าโดยตรงว่าเป็นเซกเตอร์ที่เท่าไหร่แล้วผมไฟล์ข้อมูลเพราะฉะนั้นบอกว่าเขียนเลข0ลงไปแทนในเซกเตอร์ที่23นะครับซึ่งเดิมตรงนี้มีเลข1อยู่นะทันทีที่เขียน0ลงไปทับเลข1ปุ๊บไฟล์ข้อมูลภายในเปลี่ยนนะเหมือนมีกับไม่มีนะจากเดิมอากาศซิกมา0ไม่มีเขียนเลข1ลงไปแทนปุ๊บบอกว่ามีแต่คำว่ามีอะไรนะไม่รู้แต่ถ้ามันมีอยู่แล้วและสามารถลิงก์ไปหาข้อมูลอื่นได้ทันทีที่เขียนเลข0ลงไปทับบอกว่าไม่มีข้อมูลส่วนนี้จะเข้าถึงไม่ได้ทันทีศูนย์หายไปกับตัวคำสั่งแค่0กับ1ตรงนี้เองวันนี้เรามาดูส่วนที่เป็น CPU นะครับบางครั้งเราบอกว่า install OS ไม่ได้นะเครื่องแฮงลง OS ไม่ได้นะพอเครื่องแฮงปุ๊บส่วนที่เราจะต้องมาคำนึงถึงก็คือความร้อนของ CPU นะครับความสมบูรณ์ของ clock ratio clock rate ความสมบูรณ์ของเมนบอร์ดเกี่ยวกับระบบไฟ
ความสมบูรณ์ของเมนบอร์ดส่วนที่เป็นสัญญาณเชื่อมต่อส่วนที่เป็น address ส่วนนี้จะถูกเก็บไว้ใน Super I/O เกิดจากเครื่องแฮงก์แต่พอเครื่องแฮงก์ปุ๊บเราก็จะต้องมาเช็คส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องอีกส่วนหนึ่งก็คือการใช้ CPU ไม่ compatible ไม่ compat กรณีที่ใช้ CPU ไม่ compatible นะครับบางรุ่นอย่างเราบอกว่า socket 478 ใส่ Celeron ได้นะครับ 2.4 CE 2.4 นะครับแต่ในยุคปัจจุบัน 2.4 ก็มีหลายรุ่นนะครับใส่ Celeron D 2.4 นะครับ 2.4 D เข้าไปเครื่องทำงานได้นะแต่จุดที่ต่างกันก็คือ L2 ในตัว CPU ตัวนวัตกรรมของเมนบอร์ดไม่ compact กับ Celeron D ในส่วนของ L2 พอไม่ compact ปุ๊บเครื่องจะแฮงก์หรืออาจจะทำงานอยู่ขึ้นจอฟ้าใช้งานอยู่ค้นหาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับแฮงก์แต่ไม่แฮงก์อันนี้เราจะต้องดูว่าทั้ง CPU และเมนบอร์ด compact กันหรือไม่วันนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่า compact หรือไม่ compact เราต้องสังเกตช่วงของการผลิตชิปเซตกับช่วงของการผลิต CPU กันนิดนึงนะครับช่วงเวลาที่ผลิตถ้าหากว่าช่วงเวลาที่ผลิตอย่างชิปเวียนะครับยกตัวอย่างชิปเวีย8235นะ8237นะชิปเซต2ตัวรับ P4 ทั้งคู่เหมือนกันแต่ทำไมตัวนี้รับเชอร์ลอนดีได้ตัวนี้ใส่ไม่ได้จะได้เชอร์ลอนธรรมดาคือช่วงนวัตกรรมของการผลิตเมนบอร์ดนะของชิปเซต8237ของเวียมาผลิตช่วงเดียวกันกับเชอร์ลอนดีซึ่งถูกสร้างมาให้ใช้งานด้วยกันแต่สำหรับ8235ไม่ได้ถูกสร้างมาให้ใช้งานด้วยกันนะตัวชิปเซตไม่สนับสนุนตัวเชอร์ลอนดีขออนุญาตถามข้างนอก ครับ ไอ้เป็นเทียมเชอร์ลอนดีกับเป็นเทียมโฟระหว่าง 2.1 ของ D 2.1 กับเป็นเทียมโฟ 1.7 ความเร็วประสิทธิภาพอะไรมันการทำงานนี่อย่างไรมันดีกว่าแล้ว เชอร์ลอนดี 2.1 2.1 ประมาณ 1.3 อะไรเงี้ย 2.13 เป็นเทียมโฟ 1.7 P4 1.7 ประสิทธิภาพในการทำงาน ประสิทธิภาพในการทำงานเราต้องมาดูก่อนว่า P4 1.7 นะครับสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงตรงนี้นะครับบัคของ CPU เท่ากับเท่าไหร่นะครับ L2 ของ CPU เท่ากับเท่าไหร่ ต้ององค์ประกอบตรงนี้ต้องดูตรงนี้เป็นส่วนประกอบด้วย ใช่ครับต้องดูอย่างนี้เป็นส่วนประกอบ ถ้าบอกว่า 2.13D ตัวนี้ L2 มากกว่านะครับเชอร์ลอนกับ P4 นะครับ 2.13D มากกว่า L2 เป็น 256นะครับแต่ของ P4 1.7 นะครับตัว L2 เป็น 128 มันก็จะมีปัญหาว่าตัวนี้การทำงานของตัว L2 น้อยกว่านะความเร็วน้อยกว่านะอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องคำนึงถึงคือระบบบัสนะบัสตัวนี้ P4 1.7 ใช้บัส400นะเชอร์ลอนดีใช้บัส533อันนี้คือมองความแตกต่างได้เลยว่าตัว P4 ช้ากว่าอันนี้คือส่วนประกอบที่เราดูตรงนี้ ใช่ครับส่วนที่เราต้องดู ประสิทธิภาพ แต่ถ้าบอกว่าเชอร์ลอนธรรมดากับ P4 ธรรมดาม องตัวล่างได้เลยโปรได้เลย เชอร์ลอน 1.7 กับ P4 1.7 เหมือนกันนะครับแล้วบอกบัค L2 ก่อนนะครับ L2 เชอร์ลอน128 P4 เท่ากับ256เชอร์ลอนบัคเท่ากับ400 P4 เท่ากับ
บัส400เท่ากันถามว่าใครทำงานเร็วกว่ากัน P4 นะตรงนี้ P4 ทำงานได้เร็วกว่าเหตุก็คือตัวนี้เยอะกว่า ใช่ อีกเท่าตัวนะบัสเท่ากันทุกอย่างเท่ากัน แต่ตัวนี้เยอะกว่า งั้นถ้าเกิด L2 เท่ากัน ถ้า L2 เท่ากันนะครับเชลลอน 1.7 P4 1.7 เกิด L2 เท่ากันเมื่อไหร่นะครับเท่ากันนั่นหมายถึงว่าความเร็วพอกัน แต่ถ้า P4 เป็นบัส533 P4 เร็วกว่า ถ้าบัสเท่ากัน ถ้าบัสเท่ากันทุกอย่างจะเหมือนกันหมด เป็นไม่หมด ถ้างั้นก็ไม่แตกต่าง ไม่แตกต่าง อืม แต่สิ่งที่แตกต่างตรงนี้ก็คือส่วนมากเชลลอนกับ P4 ที่ผลิตออกมารุ่นเดียวกันนะจริงๆตัว P4 ก็คือตัวเชลลอนก็คือตัว Pentium 4 เหมือนกันนวัตกรรมเดียวกัน เพียงแต่จุดที่ต่างกันก็คือตัวนี้ ก็คือตัว L2 นะตัว L2 จะครึ่งหนึ่งของ P4 ทุกรุ่นที่ผลิตออกมาที่มารุ่นเดียวกัน L2 จะครึ่งหนึ่งของ P4 อ๋อแต่ 1.7 เหมือนกัน อย่างความเร็วเท่ากันเชลลอน 1.7 P4 1.7 ต่างกันแน่ต่อ ใช่ครับ แล้วสองคือแรมเนาะ L2 ก็คือ CAT ในตัว CPU แค่ในตัว CPU ตัว CPU อืม ผมจะบอกว่า L2 อันนี้คือ CAT ในตัว CPU ซึ่งตัว CAT ในตัว CPU มากกว่าจะได้เปรียบกว่านะเพราะตัวนี้จะเป็นการสำรองข้อมูลซึ่งต้องเรียกใช้บ่อยต้องมาเก็บไว้ก่อน L2 ก็มีเขียนอยู่ในนี้ ใช่ครับพิมพ์อยู่บนตัว CPU เลย ไหนเป็นออดก็ดูได้ เพราะฉะนั้นมันก็ อืม ตัวคำว่า CPU ไอเซริลอนอย่างเป็นเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ถ้าความเร็วพอๆกันองค์ประกอบอื่นต้องดูองค์ประกอบ ต้องดูองค์ประกอบอื่นครับ ครับ ความเร็ว 1.7 นะบอกว่า 1.7 แต่ทำไมผมเลือก P4 มากกว่าเชอร์เรลอนถ้ากรณีที่เราซื้อของแล้วราคาเท่ากันนะครับเหตุก็คือตัว L2 เยอะกว่าอีกเท่าตัว ตัว2ของ P4 จะเยอะกว่า เยอะกว่าเท่าตัวครับ อ๋อไม่มีมันทำมาเท่ากันเป๊ะไม่มี ไม่มีครับ ยกเว้นว่าตัว P4 ซึ่งออกมาก่อน แล้วก็ตัวเชอร์รอนซึ่งออกมาทีหลังนะครับอย่างเชอร์รอนดีแค่256 แต่ P4 รุ่นเก่าเช็คยังอยู่ที่256เหมือนกันเชอร์รอนดีเชอร์รอนตัวใหม่นะครับ เริ่มดีตัวนะ 256แต่เชอร์รอนดีตัวใหม่เนี่ยออกมาแค่เท่ากันนะครับ256เท่ากันเชอร์รอนดีออกมาบัต533เท่ากับ P4 บัต533นะครับแต่ความเร็วนะครับที่ต่างกัน 2.1 ครับ 2.1 ถามว่าตรงนี้ใครเร็วกว่ากัน ต้องเป็นตัวบนนะ เซริลอนดี เซลล์ เราบอกว่าเชอร์รอนดีนะครับแต่ถ้าเราลองมาคำนวณดู อันนี้ผมให้วิธีคำนวณแบบเปรียบเทียบง่าย การเปลี่ยนปากกาที่นี้จะจำเขา ๆหมดแล้วครับอีกอันหนึงหาไม่เจอแล้ว เพราะมันเวลาเข้าวิดีโอมองไม่เห็นเพราะผมต้องไปเลคเชอร์ในวิดีโอ นะครับมีวิธีง่ายๆนะครับความเร็ว1 2.1เป็นเชอร์รอนนะครับ มันแต่ง C 2.1 กับ P4 1.8 นะครับถัดมาที่เราต้องคำนึงถึงนะครับก็คือส่วนที่เป็นตัว L2 นะตัว L2 เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ 256นี่ก็ 256 เหมือนกันนะครับส่วนตัวเชอร์รอนนะใช้บัส400 P4 ใช้บัส533ถามว่าใครเร็วกว่ากัน ใครเร็วกว่ากัน ไม่ได้ P4 อ๋อ ตัวล่าง นะครับ ตรงนี้ บัต5 ส่วนที่เป็นความเร็วของการประมวลผลภายใน CPU นะครับ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ตัวเชลลอนเร็วกว่านะครับตรงนี้นะครับ ตัวเชลลอนเร็วกว่าส่วนที่เป็นการประมวลผล แต่ ส่วนที่เชลลอนช้ากว่า ก็คือส่วนที่เป็น FSB คือ Front Side Bus ช้ากว่า ตรงนี้นะครับ P4 ช้ากว่าตัวเชลลอนนะครับแต่ตรงนี้เร็วกว่า เพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณง่ายๆว่าใครจะเร็วกว่าใครนะครับในหลักการทำงาน ให้เอาตัวหน้าก็คือตัวความเร็วของ CPU คูณเข้ากับตัว L2 นะครับคูณเข้ากับระบบบัสนะครับคูณเข้ากับระบบบัส บัสก็ไวP4 ก็ไวกว่า ครับถ้าผลออกมาว่าของใครมากกว่ากัน ตัวนั้นเร็ว นั่นหมายถึงว่าตัวนั้นจะเร็วกว่า คุณหน้าของสาม อืม เพราะ3อย่างต้องทำงานสัมพันธ์กันอยู่ทั้ง3อย่างนะครับแต่เราอย่าไปรันเปรียบเทียบ
นะถ้าเรารันเปรียบเทียบปุ๊บมันจะต้องมีอย่างอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องถ้าเรารันเปรียบเทียบปุ๊บนะครับสิ่งที่จะต้องเสมอกันนั่นคืออุปกรณ์อื่นที่ใช้ตรวจสอบนะครับ1ตัวเมนบอร์ดต้องเป็นรุ่นเดียวกัน2แรมต้องเป็นรุ่นเดียวกันความเร็วเท่ากันนะแรมบัสเท่ากัน ประกอบกันหมด แรมบัสเท่ากันความจุเท่ากันนะตัวฮาร์ดดิสก์ต้องเหมือนกันคือทุกอย่างต้องเหมือนกันยกเว้นสิ่งที่เราจะต้องการตรวจสอบเท่านั้นถึงจะไม่เหมือนกันถ้าเราใช้อุปกรณ์ที่ไม่เหมือนกันในการตรวจสอบนั่นหมายถึงว่าเราพลาดขึ้นอยู่ที่ตัวแปรนะ ใช่ครับมันขึ้นอยู่ที่ตัวแปรข้างนอกด้วยเพราะฉะนั้นถ้าตรวจสอบตัวแปรทุกอย่างต้องเหมือนกันทันทีแต่สิ่งที่จะไม่เหมือนนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องการตรวจสอบเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่ายังไงเชอรอน2.1ก็เร็วกว่าเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อว่ามันเร็วกว่าจริงสิ่งที่เราต้องมาคำนึงคือส่วนนี้ แล้วในเทอรอนแรม512ไอ้ตัวนั้น128ผมก็แพ้512 มันก็แพ้512สาเหตุก็คือการเชื่อมต่อระหว่างตัว CPU กับแรมเยอะกว่าสำรองข้อมูลมาได้เยอะกว่าการทำงานก็เลยเร็วกว่าแต่ถ้าทุกอย่างเท่ากันผมรับรองได้ว่าแพ้ส่วนที่ต้องผลคูณการคูณตรงนี้ออกมามากกว่า ที่ผมว่าดีดดูแล้วถ้าเกิด CPU ทั้ง T4 กับเทอรอนถ้าเกิดมันใกล้เคียงกันเทอรอนอาจจะน้อยกว่านิดๆแต่ถ้าแรมเยอะแรมมันก็นำหน้าฉีเลย ใช่ครับถ้าแรมเยอะกว่ามันจะไม่มีตัวแปรที่เพิ่มเข้ามานั่นคือแรมตั้งแต่ตอนแรกที่ผมบอกว่าตัว CPU นะครับจะอ่านหน่วยความจำจากไหนบ้างนะครับจากแค่ภายในตัว CPU นะจากตัว L2 นะถ้าหาใน L2 ไม่เจอนะข้อมูลที่ต้องการใช้ใน L2 ไม่มีก็จะมาจากแรมนะถัดมาก็จะมาจากฮาร์ดดิสก์หาในตัว L2 เท่ากันเก็บข้อมูลไว้ได้เท่ากันนะครับมาเอาจากแรมอีกตัวหนึ่ง128อีกตัวหนึ่ง256ตัว256จะเก็บข้อมูลซึ่งต้องการใช้มาไว้ได้มากกว่าตัว128 2 เท่านะครับอีกเท่าตัวเพราะฉะนั้น CPU ตัวที่มาเรียกจากตรงนี้ได้ก่อนนะครับมีข้อมูลอยู่ก็ย่อมจะทำงานได้เร็วกว่าส่วนอีกตัวนี้มาถึง128ไม่มีต้องเลยกลับเอาที่ฮาร์ดดิสก์ถึงจะเอากลับไปหา CPU นะตรงนี้ก่อนจะเอากลับไปหา CPU ประมวลผลช่วงของการ access ข้อมูลตรงนี้ต่างกันแล้วนะครับตรงนี้มาแค่นี้แล้วก็กลับไปเลยแต่อีกตัวหนึ่งจะต้องมาถึงนี่แล้วค่อยกลับไปเราจะไม่ถูกปี เปิดใจราคา อ่านดูก่อนอะไรนะ เรา3แล้วมันจะถึง นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือไบออดถ้าเป็น OS ตัวเก่านะครับพวก 98 Windows มีอันนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่จะมามีปัญหาก็ตรงช่วงที่เป็น 2000 Windows XP พวก Windows ตัวใหม่ๆ Windows ตัวใหม่ที่เราลงบางทีอย่างตัว Windows XP เวลาเราลงปุ๊บจะขึ้น Blue Screen แล้วบอกว่าให้อัปเดตไบออดก่อนหรือลงไปเสร็จแล้วพอโชว์โลโก้ XP แล้วก็จะเป็นแถบวิ่งที่เป็นปุ่มสีน้ำเงิน3ปุ่มช่วงที่เริ่ม Start Windows ตรงนี้ไอตัวปุ่ม3ปุ่มนี้จะหยุดค้างอยู่นะเท่าที่เจอมาก็คือพวกบอร์ดของยี่ห้อ ASUS กับ PCS ไอ3ปุ่มเนี่ยค้างอยู่นะครับลอง Windows Install เสร็จแต่ไม่สามารถบูตเข้าสู่ระบบได้สาเหตุมาจากตัวไบออดไม่อัปเดตไบออดไม่รองรับกับตัว Windows XP กับตัว OS ตัวนี้นะลองได้แต่ไม่สามารถใช้งานได้ทันทีที่เราอัปเดตไบออดตัว Windows ใช้งานได้ทันที อัปเดต ใช่ครับไบออดอย่างเวอร์ชันเก่านะคือเป็นบอร์ดบางตัวเนี่ยมันผลิตมานานแล้วนะแต่ตัว Windows ตัว OS เนี่ยออกมาใหม่แล้วตัว Windows ออกมาใหม่ไบออดกับตัว Windows ทำเฮนเช็คกันไม่ได้ไม่สามารถที่จะ access ข้อมูลกันได้ไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการอัปเดตไบออดซึ่งจากผู้ผลิตเนี่ยก็จะมีไบออดซึ่งรองรับ
กับตัว Windows ตัวใหม่ให้เราอยู่บนเว็บไซต์ของเขาให้เราดาวน์โหลดมาอัปเดตเองให้เราดาวน์โหลดมาอัปเดตเอง เพราะว่าสาเหตุที่บริษัทผู้ผลิตต้องมีไบออดที่อัปเดตมานะครับเพราะถ้าหากว่าบริษัทผู้ผลิตไม่อัปเดตไบออดมาให้รองรับกับตัว Windows XP นั่นก็เท่ากับว่าบริษัทผู้ผลิตเริ่มฆ่าตัวเองต่อไปเราก็ไม่ซื้อแล้วลง OS ตัวใหม่ไม่ได้มีปัญหาในอนาคตเราก็จะไม่ซื้อ เคยเจอ นี่ก็ต้องมีเครื่องอะไรนะเกี่ยวกับ แฟลชไบออดถ้าหากว่ากรณีอย่างนี้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องคือดาวน์โหลดมาแล้วก็แฟลชด้วยตัวมันเองได้เพราะเครื่องยังบูตได้ปกติอยู่เราสามารถแฟลชบน OS ได้ อันนั้นเครื่องบูตไม่ได้ ใช่ครับกรณีที่เครื่องเปิดไม่ติดแล้วนะครับไม่ขึ้นโค้ดอะไรแล้วก็ถึงจะแฟลชไบออดเพื่อทำการว่าทำให้ไบออดสมบูรณ์ มีแฟลชด้วยตัวมันเอง อันนี้แฟลชด้วยตัวเองได้ครับ ต้องใช้เครื่องอื่นโหลดมา แต่ว่าต้องใช้เครื่องอื่นโหลดมาแล้วก็แฟลชหรือไม่ก็เครื่องตัวมันเองก็ได้ ถ้ามันต่อเน็ตได้อยู่ ไปเข้าตรงไหนครับไปเข้าวิดีโอมัน ก็คือถ้าหากว่าตัวมันบูตได้อยู่นะเป็น Windows 98 อยู่แต่เราต้องการอัปเดตนะครับเราก็เข้าสู่เว็บไซต์ของบริษัทผู้ผลิตของเมนบอร์ดตัวนั้น เราจะเข้านะครับเรายังเข้าวิดีโอเลย เข้าแปลได้ เข้า98ก็ได้ครับคือถ้าหากว่าเรามันจำเป็นจริงๆ ก็เอาฮาร์ดดิสก์ลูกอื่น หรือไม่ก็ลง OS ด้วยตัวมันให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็แฟลชด้วยฮาร์ดดิสก์ลูกที่บูตได้แล้วก็ค่อยลง Windows ใหม่แล้วคราวนี้อีกอาการหนึ่งก็คือเปิดไฟเข้าติดทันทีนะครับทันทีที่ไฟเข้าติดทันทีไม่ต้องกดสวิตช์เสียบปลั๊กปุ๊บติดทันทีเลยนะอาการพวกนี้คือเป็นอาการที่ค่อนข้างจะบ่อยนะครับสิ่งที่เจอคือไบออดนะครับจะเกิดการช็อตเซอร์กิต เย็นเขาแต่ญี่ปุ่นแล้วอาจารย์ห้องหาแล้ว ไบออดกับการช็อตเซอร์กิต ช็อตเซอร์กิตต้องไหน ช็อตตรงไหนก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจุดที่จะช็อตเซอร์กิตได้แล้วก็เกิดเครื่องบูตขึ้นมาได้นะครับฟังก์ชันที่ใช้งานบนเมนบอร์ดนะครับ WA AE Wake on keyboard อันนี้จะมีจัมเปอร์อยู่สำหรับเมนบอร์ดคีย์บอร์ด Wake on ถ้าจัมเปอร์ถูกเสียบอยู่ที่คีย์บอร์ด Wake on และเกิดการช็อตเซอร์กิตของวงจรส่วนที่เป็นการเปิดเครื่องด้วยคีย์บอร์ดทันทีที่เราเสียบไฟเข้ามันก็จะติดเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังกรณีนี้เรื่องหนึ่งก็คือตัวจัมเปอร์ให้กลับไปใช้ไม่ Wake on มันจะบอกว่า disable enable disable ไม่ใช้ enable ใช้งาน ตรงตัวไหนประมาณ ต้องดูวางรุ่นนะครับ ต้องดูแถวที่มีจัมเปอร์เขียน อยู่รุ่นนี้อยู่นี่หรือไม่อยู่ใกล้ๆกับคีย์บอร์ดครับ ดูนี่นะครับ มีจัมเปอร์อยู่ ใกล้ๆเขาก็คีย์บอร์ดแล้วจะเขียนคำว่าไว้ก่อน ให้มันบอกคีย์บอร์ด Wake on ฟังก์ชันคีย์บอร์ด Wake on ตรงนี้จะสามารถเปิดเครื่องเองนะครับกรณีที่ต่ออยู่แล้วเรากดคีย์บอร์ดปุ๊บตัวคอมพิวเตอร์จะเปิดเครื่องเองหลังจากเราสั่งชัตดาวน์ไปแล้วไฟเข้าติดทันทีตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับช็อตเซอร์กิตอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวสวิตช์power on สวิตช์ power on ช็อตมันจะมีคาปาซิเตอร์ที่คล่อมสวิตช์ power on อยู่คาปาซิเตอร์ตัวนี้รั่ว
คือเราต้องสังเกตว่าตัวสวิตช์พาวเวอร์มีอะไรครอบอยู่นะครับสวิตช์พาวเวอร์ออนมีคาปาซิเตอร์ครอบอยู่คาปาซิเตอร์รั่วช็อตเซอร์กิตเข้าหากัน ก็เท่ากับว่าวงจรที่เป็นส่วนของพินตรงนี้ถูกช็อตเข้าหากันเหมือนกับเรากดสวิตช์ ใช่ไหม มันก็จะเปิดทันทีเหมือนกันที่เราเสียบไฟเข้า แก้ยังไง นะครับ กรณีสอง จะแก้ยังไง เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบนะครับโดยการวัดว่าคือถอดไฟออกให้หมด แล้ววัดระหว่างพิน2พินนะครับตรงนี้ ถ้าหากว่าพินที่จ่ายไฟออกมานะวัดเทียบกับกราววัดเทียบกับกราวแล้วมีค่าประมาณ0 โอห์มนะหรือต่ำกว่า0หรือว่ามากกว่า0 โอห์มเล็กน้อย2จุดประมาณ 2.2 โอห์มมีค่าโดยประมาณอันนี้ถือว่ามีการรั่วของคาปาซิเตอร์ในวงจรหรือมีการช็อตเซอร์กิตส่วนใดส่วนหนึ่งเพราะส่วนใหญ่นะครับจุดที่เป็นไฟทริกนะครับพินที่เป็นไฟทริกจะมี R103 ซึ่งค่าตัวนี้จะประมาณ 1K 10K นะ 10K โอห์มถ้าเราวัดตรงส่วนนี้จะต้องได้ประมาณ 10K โอห์มเมื่อเทียบกราวแต่ถ้าได้ต่ำกว่านั้นนั่นถือว่ามีการช็อตเซอร์กิตของคาปาซิเตอร์ที่เป็นตัวเรคติฟายวงจรอยู่แต่กรณีอย่างนี้จะเจอน้อยมากอีกส่วนหนึ่งก็คือไบออดไบออดแต่ว่าไบออดมาเกี่ยวอะไรด้วยกับการเปิดแล้วติดเลยฟังก์ชันที่ทำให้ไบออดสั่งเครื่องเปิดเลยในทันทีนะครับเวกออนแลนด์นะครับเวกออนริงไอ้คำสั่งเวกออนทั้งหลายในไบออดคำสั่งพวกนี้เปิดเครื่องเองได้นะอันนี้คือคำสั่งที่ใช้สำหรับเปิดเครื่องเวกออนริงกรณีที่เรามีโมเด็มอยู่นะตัวโมเด็มเกิดเสื่อมบางส่วนนะมันจะถือว่าตัวไบออดจะถือว่ามีการยิงสัญญาณโทรศัพท์เข้ามาเพื่อที่จะเปิดเครื่องขึ้นเวกออนริงอย่างเราปิดเครื่องไว้แล้วเราออกไปข้างนอกแล้วเราตั้งฟังก์ชันตัวนี้ไว้นะครับแล้วเราใช้รีโมทแอสซิสแตนต์นะครับสำหรับควบคุมคอมพิวเตอร์ของเราจากทางไกลทันทีที่เราโทรศัพท์เข้ามาตัวเครื่องจะเปิดเครื่องเองโดยอัตโนมัตินะพอเราเปิดเครื่องเองปุ๊บนะตัวคอมพิวเตอร์เปิดเครื่องเราอยู่อีกที่หนึ่งนะเราสามารถใช้คำสั่งรีโมทแอสซิสแตนต์เข้ามา access เครื่องเราเองได้แต่ในกรณีเดียวกันมันก็จะเป็นทางให้คนอื่นแฮกเข้ามาในเครื่องเราได้เหมือนกันเวกออนแลนด์อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเรามีการ์ดแลนเสียบอยู่หรือบางครั้งไม่มีอยู่แต่ไบออดอาจจะทำงานผิดพลาดตัวเมนบอร์ดอาจจะมีบางส่วนนะครับของตัวซ็อกเก็ตนะครับที่มีปัญหาเสื่อมเล็กน้อยตัวนี้ก็เหมือนกันจะเปิดเครื่องเองทันทีที่เสียบไฟเข้าเครื่องติดทันทีเพราะฉะนั้นเราต้องมา disable พวกนี้ให้หมดในไบออดอย่างนี้เวลาเซตระบบแลนก็มาไปเปิดตรงนั้นใช่ไหมเวกออนแลน เวกออนแลนด์อันนี้เราจะเปิดหรือไม่เปิดขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้คนอื่นเข้ามา access ตัวนี้หรือไม่นะครับถ้าหากว่าถ้าเราไม่อยู่แล้วให้คนอื่นเนี่ยสามารถเข้ามา access ได้นะครับอย่างเครื่องแลนคอม1คอม2คอม3นะครับตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวเซิร์ฟเวอร์เราเปิดฟังก์ชันตัวนี้เราใช้อยู่เราเปิดฟังก์ชัน Wake On LAN ไว้เราปิดเครื่องแล้วเราไปที่อื่นตัวคอมพิวเตอร์ที่2คนอื่นใช้อยู่อยากได้ข้อมูลจากเครื่องเราโดยที่เราไม่อยู่ตัวที่2ก็สามารถ access เข้ามาในเครื่องเราได้พอคำสั่งจากตัวที่2เข้ามา access เครื่องเข้ามา access เครื่องเขาไม่ได้เสียบปลั๊กไฟแล้วนะ ถ้าไม่ได้เสียบปลั๊กไฟนั้นช่วยไม่ได้
ถ้ามา access เครื่องตัวเครื่องก็จะเปิดเองนะครับโดยคำสั่งที่มาจากตัวแลนพอการ์ดแลนได้รับคำสั่งว่ามีข้อมูล access มีตัวคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นต้องการเข้าสู่ระบบตัวการ์ดแลนก็จะส่งคำสั่งให้ไบออดก็จะเปิดเครื่องขึ้นมาเพื่อที่ให้คนอื่นเข้ามา access ข้อมูลเข้าไปได้ออกไปได้แต่ในขณะเดียวกันกรณีที่เราไม่ต้องการให้คนอื่นเข้ามาใช้ข้อมูลเราก็ต้องปิดฟังก์ชันตัวนี้ซะ กรณีที่ผมเคยเจอเอามันบอร์ดมาประกอบแล้วก็เสียบพาวเวอร์ไปติดมาเองยังไม่ต้องทันไปกดเอง และอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าติดเอง ครับ จะมีเมนบอร์ดอยู่อีกชุดหนึ่งก็คือพวกที่เป็นชิปเซ็ต Intel พวก Intel 810 810 815นะพวกชุดชิปเซ็ตที่เป็น 81 ทั้งหลายของ Intel ชิปพวกนี้ในตัวไบออดของมันส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์เนมด้วยเสียบไฟปุ๊บติดทันทีจะทำงานได้สมบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีคำสั่งชัตดาวน์จาก OS 1 ครั้งนะมีคำสั่งชัตดาวน์มาจาก OS 1 ครั้งถึงจะเสียบไฟเข้าแล้วไม่ติด ใส่กรณีนี้ นะครับส่วนมากจะเป็นบอร์ดที่ใช้ชิปเซ็ต Intel 810 815 เวลาเราใช้งานนะครับเสียบไฟเข้าปุ๊บติดเลยบางครั้งผมต้องบอกลูกค้านะครับซ่อมเสร็จแล้วต้องบอกลูกค้าว่าทันทีที่คุณเสียบไฟเข้าคุณต้องสั่งชัตดาวน์ก่อน1 ครั้งเพื่อถึงจะทำงานเป็นปกติเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงพวกอุปกรณ์อื่นๆรอบนอกส่วนมากบอร์ดพวกนี้นะที่ใช้ชิปเซ็ตเฉพาะด้านเฉพาะของ Intel จะมีไบออดซึ่งไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่นเขาตัวไบออดจะเซนซิทีฟกับไอ้พวกอุปกรณ์ที่ใส่เข้าไปดึงออกบ่อยมากเลยที่มีปัญหาแบบนี้โดยเฉพาะแบรนด์เนมนะเคสแบรนด์เนมนี่แบบสุดๆนะครับเราถอดฮาร์ดดิสก์ออกมาตัวหนึ่งนะพอเราใส่เข้าไปมันบอกว่า equipment configuration error โดยเฉพาะพวกที่เป็นพวก Acer โดยเฉพาะเมนบอร์ดที่ผมเจอบ่อยที่สุดก็คือ M11E ไอตัวนี้จะใส่เข้าไปปุ๊บจะฟ้องทันที equipment configuration error ถ้าเราถอดมันออกมาแล้วกรณีที่ เราแก้ไงครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเวลาแก้นะครับของตัวนี้ M11E มีปัญหาอยู่อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตัวไบออดของมันเป็นไบออดรุ่น R1D5 ไบออดตัวนี้ไม่สามารถเฟดลงไปกับตัวมันโดยตรงได้ก็ต้องใช้ไบออดอีกรุ่นหนึ่ง R1D2 เฟดลงไปให้เครื่องบูตได้ก่อนนะถึงจะเอาไบออดซึ่งเป็นรุ่น R1D5 ใส่เข้าไปในเครื่องทำงานได้ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ซ่อนมาตลอดช่างในเซียก็ไม่มีใครรู้นะครับช่างทั่วไปไม่มีใครรู้นอกจากช่างของ Acer ซึ่งเป็นของ Acer รุ่นเก่าๆเองแล้วก็รุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งที่ถูกซ่อนไว้นะถ้าเราเจอเมนบอร์ดที่เป็น Acer นะครับ M11E มันจะมีฟังก์ชันคีย์อยู่ตัวหนึ่งที่ถูกซ่อนไว้ก็คือฟังก์ชันที่ใช้ F8 ฟังก์ชัน F8 สำหรับกดเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปตั้งค่า CPU ถ้าเราไม่กดตัว F8 มันจะไม่โชว์ฟังก์ชัน Advanced Option ให้เราเข้าสู่หน้าไบออดปกติได้แต่เราจะไม่เห็น Advanced Option เราจะมองไม่เห็นฟังก์ชันตัวนี้จนกว่าเราจะกดปุ่ม F8 ถึงจะโชว์ Advanced Option ให้เราตั้งค่า CPU ซึ่งแม้แต่ทุกวันนี้ช่างในเซียยังไม่มีใครรู้ตรงนี้เลยยกเว้นช่างที่เป็นของ Acer แท้ๆส่วนที่เป็นของชิปเซ็ต Intel 810 815 ด้วยนะผมเขียนว่า 81X นะครับพวก HP ของ Hewlett Packard ของ Dell ของ Compaq
จะเกิดกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่หมดแบตเตอรี่เสื่อมแบตอย่าลืมว่าชิปเซ็ต 81X ทั้งหมดนะครับสำคัญที่สุดแบตเตอรี่เลี้ยงวงจรกรณีที่แบตเตอรี่เสื่อมคำสั่งในไบออสจะถูกแก้ไขจะถูกเปลี่ยนนะโหลดไม่ใช้ค่าปกติเพราะฉะนั้นเวลาแบตเตอรี่หมดเสียบไฟเข้าติดเลยทุกครั้งเสียบไฟเข้าติดเลยทุกครั้งแกะแบตเตอรี่ออกเสียบไฟเข้าติดเลยทุกครั้งจนกว่าเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้สมบูรณ์ก่อนบางครั้งอย่าลืมว่าแบตเตอรี่วัดได้3 โวลต์3 โวลต์แต่ก็ยังมีอาการอย่างนี้อยู่นะแต่ถามว่าแบตเตอรี่ใช้มาแล้วกี่ปีใช้มาแล้ว3 ปีวัดโวลต์ยังได้3 โวลต์เหมือนเดิมเราบอกว่าไฟเต็มอันนี้เรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเมื่อไฟยังเต็มอยู่แล้วแบตเตอรี่1 ก้อนไฟจะมีสิ่งที่เกี่ยวข้องอยู่ก็คือแรงดันนะครับก็โวลต์โวลต์กับแอมป์โวลต์กับแอมแปร์ก็คือแรงดันกับกระแสคำว่าโวลต์ก็คือส่วนที่เป็นแรงดันส่วนแอมแปร์ก็คือส่วนที่เป็นกระแสโอเคแรงดันยังเหลืออยู่ครบแต่ส่วนที่เป็นแอมแปร์ไม่ถึงส่วนที่เป็นแอมแปร์ไม่ถึงพอแอมแปร์ไม่ถึงปุ๊บไบออสของรุ่นนี้จะถือว่าไฟไม่พอทันทีพอไฟไม่พออาการที่บอกว่าเสียบไฟเข้าปุ๊บติดเลยก็จะเกิดขึ้นทั้งที่เราบอกว่าเราวัดแบตเตอรี่ยังเหลืออยู่3 โวลต์เหมือนเดิมถือว่าไฟเต็มอันนี้อีกอาการหนึ่งนะครับสุดท้ายของอาการยอดฮิตก็คือชัตดาวน์ไม่ได้ชัตดาวน์ไม่ได้ชัตดาวน์แล้วไม่ดับสั่งชัตดาวน์แล้วค้างอยู่ชัตดาวน์แล้วรีสตาร์ทเองชัตดาวน์ไม่ได้อันนี้เรามาดูชัตดาวน์แล้วรีสตาร์ทเองก่อนพอชัตดาวน์ปุ๊บเท่ากับคำสั่งรีสตาร์ทเครื่องรีสตาร์ทขึ้นมาเองทันทีนะครับส่วนที่มีปัญหาจะใกล้เคียงกับส่วนที่บอกว่าเสียบไฟเข้าแล้วติดเลยนะทุกอย่างเหมือนกันหมดนะชัตดาวน์แล้วรีสตาร์ทเองคีย์บอร์ดเวกออนโมเด็มเวกออนแรมเวกออนพวกนี้ก็จะรีสตาร์ทเองได้เหมือนกันอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวสวิตช์ power supply นะครับตัวสวิตช์ช็อตเหมือนกันสวิตช์ช็อตอันนี้ก็คือจะรีสตาร์ทเองอีกอาการหนึ่งนะครับที่เวลาชัตดาวน์นะครับอีกสาเหตุหนึ่งที่ชัตดาวน์แล้วรีสตาร์ทเองก็คือส่วนของซอฟต์แวร์ที่เราใช้เกิดความผิดพลาดมาจากซอฟต์แวร์อันนี้ก็จะรีสตาร์ทเองเหมือนกันนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ชัตดาวน์แล้วไม่ดับชัตดาวน์แล้วไม่ดับชัตดาวน์แล้วค้างนะส่วนหนึ่งก็คือมาจากซอฟต์แวร์แต่ถ้าบอกว่าชัตดาวน์แล้วขึ้น it now set to turn off นั่นถือว่าปกตินะถึงแม้เราใช้ power ATX ก็ตามพอชัตดาวน์ปุ๊บขึ้น it now set to turn off นั่นถือว่าปกติอยู่แต่สิ่งที่ผิดพลาดก็คือตัวซอฟต์แวร์นะครับซึ่งในไบออสไม่ได้เปิดใช้คำสั่งที่จะให้เครื่องชัตดาวน์เองโดยอัตโนมัตินะตัวซอฟต์แวร์ชัตดาวน์ตัวเองลงมาแล้วแต่ในไบออสยังไม่มีคำสั่งชัตดาวน์ตัวนี้เพื่อเชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์ก็แก้ในไบออสครับถ้าเป็น Windows XP เราสามารถสั่งซอฟต์แวร์ให้ไปแก้ไขในไบออสเองได้นะครับตรงนี้ก็คือตัว APM ในไบออส
APM function หรือบางที่จะเขียนว่า AC API Automatic Power Management นะตรงนี้ถ้าเราไม่เปิดใช้แล้วเราปิดไว้ ตัวซอฟต์แวร์จะไม่มาสั่งให้ไบออดปิดเครื่องนะจะไม่มาสั่งให้ไบออดปิดไฟเข้าเครื่องตัวซอฟต์แวร์จะขึ้นคำว่า it now safe to turn off your computer อันนี้เราถือว่าปกตินะแต่ส่วนที่ผิดพลาดก็คือมาจากส่วนนี้ของไบออดซึ่งเราตั้งค่าผิดพลาดถ้าเป็น Windows XP เราต้องเข้าไปใน Power Option ของตัว Windows นะไปที่ Advanced ของ Power Option นะแล้วก็บอกมันจะมีเช็คบ็อกซ์อยู่เช็คบ็อกซ์หนึ่งนะครับมันบอกว่า Enable นะ Power Management Control Automatic Power Management Control ให้เราคลิกเช็คบ็อกซ์ตรงที่บอกว่า Enable Automatic Power Management Control นะครับแล้วตอบ Apply คำสั่งตรงนี้ของ Windows ก็จะมาสั่ง Enable ให้กับ APM Function ในไบออดคราวต่อไปพอเราสั่งชัตดาวน์เครื่องปุ๊บเครื่องก็จะปิดลงเองเราไปตั้งในไบออดนะครับตั้งในไบออดเลยก็ได้แต่เวลาตั้งในไบออดแล้วเราก็ต้องไปตั้งใน Windows XP อีกครั้งหนึ่งอยู่ดีเพราะตอนเซตอัพเราไม่ได้สั่งให้ตัวนี้ทำความรู้จักกันแต่เพราะไบออดยังเป็นอย่างเดิมอยู่เกี่ยวไบออดคือต้องตั้งค่าไบออดตั้งแต่แรกแต่ถ้าไม่ได้ตั้งตั้งแต่แรกเราก็ต้องเข้าไปดูเพราะบางครั้งเราไม่ใช่เป็นคนลง Windows อาจจะมาจากลูกค้าทดลองมาแล้วแต่บอกว่าชัตดาวน์ไม่ได้เราต้องเข้าไปดูข้างในอีกส่วนหนึ่งก็คือแฮงช่วงชัตดาวน์แฮงช่วงชัตดาวน์กรณีที่แฮงช่วงชัตดาวน์ส่วนมากมาจากตัวคอนโทรลเลอร์ตัวคอนโทรลเลอร์ตัว Super I/O แฮงช่วงชัตดาวน์ตัว Super I/O ไม่สามารถส่ง address กลับมาได้นะตัว Super I/O ไม่สามารถที่จะส่ง address กลับไปหาไบออดเพื่อทำคำสั่งชัตดาวน์เครื่องได้ตรงนี้จะเกิดการแฮงเกิดขึ้นนะหรือช่วงที่สั่งชัตดาวน์ตัว Super I/O ได้ access อุปกรณ์อย่างอื่นอยู่พวกพอร์ตต่างๆพอร์ตซึ่งเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงอันนี้จะเกิดการแฮงขึ้นระหว่างการสั่งชัตดาวน์เพราะฉะนั้นเวลาสั่งชัตดาวน์เครื่องเราต้องตรวจสอบว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงยังทำงานอยู่หรือไม่นะครับตัวพอร์ตเชื่อมต่อสมบูรณ์ไหมนะครับตรงนี้เนี่ยเวลาสั่งชัตดาวน์ไม่ได้ต้องหันกลับมาดูทันทีเวลาลูกค้าส่งก่อนมาซ่อมดูส่วนที่เป็นพอร์ตนะครับ1ดูส่วนที่เป็นพอร์ต2ดูส่วนที่เป็น Super I/O อาจจะมีขา1ขาได้กระชอนขึ้นมานะครับหรือแตกหรือบิดไปชนกันนะซึ่งถือเป็นการช็อตเซอร์กิตของบางส่วนอาการอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นทันทีสำหรับตัวของคำสั่งชัตดาวน์เพราะคำสั่งชัตดาวน์จะมี address อยู่ภายในนะครับตัว address ภายในของตัว Super I/O จะต้องมาทำคำสั่งให้กับไบออดเพื่อที่จะสั่งชัตดาวน์เครื่องอย่างนั้น